นลปานชาดกว่าด้วยการพิจารณาพระไตรปิฎกอรรถกถานลปานชาดกพระศาสดาเมื่อเสด็จจาริกไปในโกศลชนบทถึงบ้านนลกปานคามประทับอยู่ในเกตากวันใกล้นลกปานโบกคลณีทรงปลารภท่อนไม้อ้อทั้งหลายจึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าทิสวาปัทมานุตินังดังนี้ได้ยินว่าครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายอาบน้ำในสาโบกรณีชื่อว่านลกปานะแล้วให้พวกสามเณรเอาท่อนไม้อ้อมาเพื่อต้องการทำกล่องเข็มเห็นท่อนไม้อ้อเหล่านั้นทะลุตลอดจึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดาแล้วทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์ให้ถือเอาท่อนไม้อ้อทั้งหลายมาเพื่อต้องการทำกล่องเข็มท่อนไม้อ้อเหล่านั้นเป็นรูทะลุตลอดตั้งแต่โคนจนถึงปลายนี่เหตุอะไรหนอพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นการอธิษฐานเดิมของเราแล้วทรงนำอดีตมาดังต่อไปนี้ได้ยินว่าในอดีตการแม้ในการก่อนป่าชัดนั้นเป็นป่ามีผีเสื้อไม้ตนหนึ่งเคี้ยวกินคนผู้ลงไปในสาโบกรณีแม้นั้นในการนั้นพระโพธิสัตว์เป็นพญากบี่มีขนาดเท่าเนื้อละมั่งแวดล้อมด้วยหมู่วานอน 80,000 ตัวบริหารฝูงอยู่ในป่านั้นพญากบี่นั้นได้ให้โอวาทแก่หมู่วานอนว่าพ่อทั้งหลายในป่านี้มีต้นไม้พิษบ้างสามโบกรณีที่เกิดเองอันอมนุษย์หวงแหนบ้างมีอยู่ในป่านั้นนั่นแหละท่านทั้งหลายเมื่อจะเคี้ยวกินผลไม้น้อยใหญ่ที่ยังไม่เคยเคี้ยวกินหรือเมื่อจะดื่มน้ำที่ยังไม่เคยดื่มต้องสอบถามเราก่อนหมู่วานอนเหล่านั้นรับคำแล้ววันหนึ่งไปถึงที่ที่ไม่เคยไปเที่ยวไปในที่นั้นหลายวันทีเดียวเมื่อจะแสวงหาน้ำดื่มเห็นสาโบกรณีสระหนึ่งยังไม่ดื่มน้ำนั่งคอยการมาของพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์มาถึงแล้วจึงกล่าวว่าพ่อทั้งหลายทำไมจึงยังไม่ดื่มน้ำพวกวานอนกล่าวว่าพวกข้าพเจ้าคอยการมาของท่านพระโพธิสัตว์กล่าวว่าพ่อทั้งหลายพวกท่านทำดีแล้วจึงเดินวนเวียนสาโบกรณีนั้นกำหนดรอยเท้าเห็นแต่รอยเท้าลงไปไม่เห็นรอยเท้าขึ้นพระโพธิสัตว์นั้นรู้ว่าสาโบกรณีนี้มนุษย์หวงแหนโดยไม่ต้องสงสัยจึงกล่าวว่าพ่อทั้งหลายท่านทั้งหลายไม่ดื่มน้ำทำดีแล้วสาโบกรณีนี้มนุษย์หวงแหนแล้วฝ่ายผีเสื้อน้ำรู้ว่าวานอนเหล่านั้นไม่ลงจึงแปลงเป็นผู้มีท้องเขียวหน้าเหลืองมือเท้าแดงรูปร่างน่ากลัวดูน่าเกลียดแยกน้ำออกมากล่าวว่าเพราะเหตุไรพวกท่านจึงนั่งอยู่จงลงสาโบกรณีนี้ดื่มน้ำเถิดลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ถามผีเสื้อน้ำนั้นว่าท่านเป็นผีเสื้อน้ำเกิดอยู่ในสระนี้หรือผีเสื้อน้ำนั้นกล่าวว่าเราเป็นผู้เกิดแล้วพระโพธิสัตว์ถามว่าท่านย่อมได้คนที่ลงไปยังสาโบกรณีหรือผีเสื้อน้ำกล่าวว่าเราได้
เราไม่ปล่อยใครๆจนชั้นที่สุดนกที่ลงในสาโบกรณีนี้แม้ท่านทั้งหมดเราก็จะกินและโพธิสัตว์กล่าวว่าพวกเราจะไม่ให้ท่านกินตัวเราผีเสื้อน้ำกล่าวว่าก็ท่านทั้งหลายจักดื่มน้ำไม่ใช่หรือและโพธิสัตว์กล่าวว่าพวกเราจักดื่มน้ำและจักไม่ตกอยู่ในอำนาจของท่านผีเสื้อน้ำกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นพวกท่านจักดื่มน้ำอย่างไรและโพธิสัตว์กล่าวว่าก็ท่านย่อมสำคัญหรือว่าจักลงไปดื่มด้วยว่าพวกเราจักไม่ลงไปเป็นวานอนทั้ง80,000ถือไม้อ้อคนละท่อนจักดื่มน้ำในสาโบกรณีของท่านเหมือนดื่มน้ำด้วยก้านบัวเมื่อเป็นอย่างนี้ท่านจักไม่อาจกินพวกเราและศาสดาครั้นทรงรู้แจ้งความนี้เป็นพระอภิสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้พร้อมยิ่งได้ตรัส2 บทแรกแห่งคาถานี้ว่าพญากระบี่ไม่เห็นรอยเท้าขึ้นเห็นแต่รอยเท้าลงจึงกล่าวว่าพวกเราจักดื่มน้ำด้วยไม้อ้อท่านจะฆ่าเราไม่ได้เนื้อความแห่งคำอันเป็นคาถานั้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพญากระบี่นั้นเป็นมหาบุรุษไม่ได้เห็นรอยเท้าขึ้นแม้แต่รอยเดียวในสาโบกรณีนั้นได้เห็นแต่รอยเท้าลงเท่านั้นครั้นเห็นอย่างนั้นคือไม่เห็นรอยเท้าขึ้นเห็นแต่รอยเท้าลงจึงรู้ว่าสาโบกรณีนี้มนุษย์หวงแหนแน่แท้เมื่อจะเจรจากับผีเสื้อน้ำนั้นจึงกล่าวว่าพวกเราจะดื่มน้ำด้วยไม้อ้อก็พระโพธิสัตว์ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วจึงให้นำท่อนไม้อ้อมาท่อนหนึ่งลำพึงถึงบารมีทั้งหลายแล้วกระทำสัจจกิริยาเอาปากเป่าไม้อ้อได้เป็นโพรงตลอดไปไม่เหลือปล้องอะไรไว้ภายในพระโพธิสัตว์ให้นำท่อนไม้อ้อแม้ท่อนอื่นมาแล้วได้ให้เป่าไปโดยทำนองนี้ก็เมื่อเป็นดังกล่าวมาชะนี้ไม่อาจให้เสร็จลงได้เพราะฉะนั้นไม่ควรเชื่ออย่างนั้นฝ่ายพระโพธิสัตว์ได้อธิษฐานว่าไม้อ้อแม้ทั้งหลายที่เกิดรอบสาโบกรณีนี้จงเป็นรูตลอดก็เพราะเป็นอุปจาระแห่งประโยชน์ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเป็นสภาพยิ่งใหญ่การอธิษฐานย่อมสำเร็จตั้งแต่นั้นมาไม้อ้อที่เกิดรอบสาโบกรณีแม้ทุกต้นเกิดเป็นรูเดียวตลอดจริงอยู่ในกับนี้ชื่อว่าปาฏิหาริย์อันตั้งอยู่ตลอดกับมี4 ประการเป็นไฉนเครื่องหมายกระต่ายบนดวงจันทร์จักตั้งอยู่ตลอดกับนี้แม้ทั้งสิ้นหนึ่งที่ไฟดับในวัฏกาชาดกไฟจักไม่ไหม้ตลอดกับนี้แม้ทั้งสิ้นหนึ่งสถานที่ที่เป็นที่อยู่ของคติกาละช่างหม้อฝนไม่รั่วลดจักตั้งอยู่ตลอดกับนี้แม้ทั้งสิ้นหนึ่งไม้อ้อที่ตั้งอยู่รอบสาโบกรณีนี้จักเป็นรูเดียวไม่มีข้อตลอดกับนี้แม้ทั้งสิ้นหนึ่งชื่อว่าปาฏิหาริย์อันตั้งอยู่ชั่วกับ4 ประการนี้ดังพรรณนามาชะนี้พระโพธิสัตว์ครั้นอธิษฐานอย่างนี้แล้วจึงนั่งถือไม้อ้อลำหนึ่งฝ่ายว่านอน80,000 ตัวแม้เหล่านั้นก็ถือไม้อ้อลำหนึ่ง
นั่งล้อมสาโบกรณี ในเวลาที่พระโพธิสัตว์เอาไม้อ้อสูบน้ำมาดื่มแม้วานอนเหล่านั้นทั้งหมดนั่งอยู่ที่ฝั่งนั่นแหละดื่มน้ำแล้ว เมื่อวานอนเหล่านั้นดื่มน้ำอย่างนี้ผีเสื้อน้ำไม่ได้วานอนตัวไล่ๆก็เสียใจไปยังนิเวศของตนนั่นเองฝ่ายพระโพธิสัตว์ล้อมกับบริวารก็เข้าป่าไปเหมือนกันส่วนพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายชื่อว่าความที่ไม้อ้อทั้งหลายเหล่านี้เป็นไม้มีรูเดียวนั้นเป็นการอธิษฐานอันมีในการก่อนของเราเองครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาสืบต่ออนุสนธิแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าผีเสื้อน้ำในครั้งนั้นได้เป็นพระเทวทัตในบัดนี้วานอน80,000ในครั้งนั้นได้เป็นพุทธบริษัทในบัดนี้ส่วนพญากบีผู้ฉลาดในอุบายในครั้งนั้นได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แล